นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมายทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางก็เหมือนต้มยำกุ้งช้างใหญ่เสียงหัวเราะและร้องสถานที่แห่งนี้นะคะคือหาดทรายดำค่ะซึ่งเป็นAmazing Thailand แห่งเดียวในประเทศไทยนะคะเราจะมาทำกิจกรรมการเชิญอนุรักษ์นะคะตามมาได้เลยค่ะ Let's go ที่ไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองตอนนี้ครอบครัวนิสสันมาร์ชของเราก็อยู่กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติหาดทรายดำอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับหาดทรายดำเป็นชายหาดที่มีเม็ดทรายเป็นสีดำมีเพียง5แห่งในโลกและเป็นหนึ่งเดียวในสยามครับโดยทรายสีดำที่เห็นนั้นเรียกว่าแร่ไรโมไนท์เกิดจากการยุบตัวของเศษเหมืองและเปลือกหอยผสมกับแร่ควอตซ์นั่นเองครับนอกจากหาดทรายสีดำอันเป็นเอกลักษณ์แล้วที่นี่ยังมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากๆอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับและเราก็ไม่พลาดที่จะร่วมกันรักษาสมดุลโลกด้วยการช่วยกันปล่อยพันธุ์กุ้งหอยและปูคืนสู่ทะเลด้วยครับและที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ใครมาเล่นโซนเลอะเทอะแถวนี้นะครับเนี่ยเป็นครอบครัวนิสสันมาร์ชของเรานี่เองครับที่ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มจำนวนต้นไม้คืนให้กับป่าชายเลนแห่งนี้งานนี้เลอะเป็นเลอะกันละครับสำหรับคนที่ไม่ได้ปลูกป่าเราก็มีการร่วมกันบวชป่าชายเลนโดยการผูกผ้าสีเหลืองคล้ายกับจีวรพระไว้กับต้นไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้ใครมาตัดต้นไม้นับเป็นกุศโลบายที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับเราฝันใฝ่จะสวยอย่างไรเป็นไปได้ด้วยมือของเราให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกันรับรู้ค่ะหลังจากเราปล่อยสัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติกันแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะเข้าสู่เกาะช้างกันค่ะเพื่อไปที่พักของค่ำคืนนี้กันนะคะตามมาเลยค่ะเทคเดียวผ่านครับสำหรับสาวงามท่านนี้ยอดเยี่ยมจริงๆงั้นเราตามเธอไปที่เกาะช้างกันเลยถึงแม้เส้นทางบนเกาะช้างจะมีทั้งลาดชันคดเคี้ยวแต่โดยสมรรถนะของนิสสันมาร์ชอย่างแค่นี้สบายอยู่แล้วและที่พักสำหรับชาวนิสสันมาร์ชในค่ำคืนนี้ก็คือเกาะช้างทอปิคาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาครับรีสอร์ทหรูสไตล์ทอปิคอลเดี๋ยวพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าแล้วมาเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าห้องอาหารนะครับผมของกลุ่มคนรักนิสสันนะครับสำหรับทริปนี้นะครับทริปนิสสันพาเที่ยวทั่วไทยด้วยใจอนุรักษ์นะครับผมเรามาดูกันว่าค่ำคืนนี้นะครับเรามีอะไรสนุกๆรอกันอยู่บ้างนะครับตามผมมาเลยครับWho's to say
What's impossible, they forgot. This world keeps spinning, and with each new day, I can feel a change in everything. หลังจากทำกิจกรรมมาทั้งวันก็ถึงเวลาที่ต้องให้รางวัลกับชาวนิสสันมาร์ชกันบ้างแล้วล่ะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศสบายกับดนตรีเพราะๆเล่นคลอเบาๆระหว่างทานอาหารเล่นเอาเจริญอาหารกันไปตามๆกันละแถมยังมีโชว์พิเศษมาเซอร์ไพรส์กันด้วยล่ะครับ I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share theและก่อนที่จะส่งทุกคนเข้านอนก็มีการจับรางวัลแจกให้กับครอบครัวนิสสันมาร์ชกันอย่างทั่วถึงทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่เรียกว่าจัดเต็มมาเลยครับ ในทริปที่ 2 ของคาราวานนิสสันมาร์ชพาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ในเส้นทางที่ 2 ระยองจันทบุรีและตราดนี้เราได้เห็นถึงสมรรถนะของน้องมาร์ชอย่างแท้จริงเพราะด้วยสภาพอากาศที่มีฝนตกเกือบจะตลอดเวลารวมทั้งเส้นทางบนเกาะช้างนั้นก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันทั้งขึ้นเขาและคดเคี้ยวงานนี้ได้ทดสอบสมรรถนะกันเต็มที่เลยครับ เรา2 คนมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเป็นคนค่อนข้างจะขับรถเร็วพอสมควรครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ขับรถคันเล็กแต่ยอมรับสมรรถภาพว่าปลอดภัยแล้วก็ในกรณีประหยัดน้ำมันการันตีว่ายอดเยี่ยมมากจากเชียงใหม่ถึงระยองไม่เกิน900 กว่าโลไม่เกิน 1,300 บาทเยี่ยมครับได้ยินเสียงยืนยันจากผู้ใช้งานจริงแล้วสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจมีรถสักคันตอนนี้น่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากจริงไหมครับ